นายไอเชื่อว่าเพื่อนหลายคนคงเคยประสบกับปัญหาเช่าซื้อรถยนต์รถกระบะรถมอเตอร์ไซค์ส่งต่อไม่ไหวแล้วจะทำยังไงต่อดีคลิปนี้มีแนวทางแก้ปัญหามาบอกคำเตือนคลิปวิดีโอชุดนี้นายไอต้องการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายในชีวิตประจำวันของประชาชนโดยนำคำพิพากษาของศาลฎีกามายกเป็นตัวอย่างให้ตัวละครสมมุติเป็นตัวเดินเรื่องไปตามข้อเท็จจริงตามคำพิพากษาและผลที่เกิดขึ้นแล้วจึงสรุปข้อเท็จจริงของแต่ละฝ่ายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้มีการเผยแพร่ข้อเท็จจริงที่นำมาเผยแพร่ในคลิปวิดีโอชุดนี้อาจแตกต่างไปจากข้อเท็จจริงของแต่ละท่านของแต่ละกรณีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนายไอเป็นเพียงครูกฎหมายไม่ได้ประกอบอาชีพทนายความจึงไม่อาจให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคดีความที่เพื่อนๆกำลังเผชิญอยู่เพราะการปรึกษาคดีความแต่ละเรื่องนั้นเพื่อนๆซึ่งเป็นตัวความต้องเอาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีความของตัวเองทั้งหมดพร้อมกับเอาเอกสารที่เกี่ยวข้องหรืออาจเกี่ยวข้องไปให้ผู้ให้คำปรึกษาตรวจสอบและต้องให้ข้อมูลจริงๆไปทั้งหมดโดยไม่ปิดบังแม้แต่น้อยแต่ทนายความก็อาจเรียกเอาค่าวิชาชีพของเขาได้นะครับหากมีปัญหาข้อกฎหมายและต้องการความช่วยเหลือทางคดีนายไอขอแนะนำว่าควรปรึกษาปัญหาทางคดีกับทนายความที่เพื่อนๆรู้จักหรือขอคำแนะนำจากสภาทนายความในจังหวัดของเพื่อนๆซึ่งสภาทนายความจะจัดทนายความอาสาประจำไว้ทุกศาลและนายไอขอแนะนำว่าสำนักงานอัยการสูงสุดได้จัดให้มีพนักงานอัยการเพื่อให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วเรียกว่าพนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายหรือเรียกสั้นๆว่าอัยการสคช.ซึ่งเป็นสำนักงานอัยการประจำอยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของศาลจังหวัดทุกศาลเพื่อนๆสามารถปรึกษาได้ทุกที่ทุกสำนักงานทุกจังหวัดที่เพื่อนๆสะดวกเลยครับไม่ได้จำกัดเฉพาะต้องปรึกษาในท้องที่ที่ตัวเองมีทะเบียนบ้านแต่อย่างใดในกทม.ก็มีเหมือนกันนะครับทุกสำนักงานที่เพื่อนๆสะดวกแต่หากสำนักงานอัยการที่เพื่อนๆไปขอคำปรึกษานั้นไม่มีอัยการสคช.พนักงานอัยการจะแนะนำการขอคำปรึกษาได้ครับบริการของพนักงานอัยการเป็นการให้บริการฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆให้แก่อัยการนะครับและหากเพื่อนๆอยากให้นายไอนำเรื่องกฎหมายอื่นมาเล่าให้ฟังบ้างก็เขียนคำแนะนำไว้เลยครับหรืออยากจะให้ปรับปรุงในเรื่องอะไรก็ได้เชิญเลยครับก่อนไปกันโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเปิดแฟ้มเรื่องมีอยู่ว่านายสมชายกับนางสมศรี2 คนผัวเมียประกอบอาชีพขายอาหารทะเลสดในตลาดเริ่มก่อร่างสร้างตัวจากการเปิดแผงเล็กๆรับอาหารทะเลสดมาจากผู้ค้าขายส่งมาขายต่อบวกราคาเพิ่มอีกนิดหน่อยก็พออยู่ได้อาหารทะเลที่รับมาขายต่อเป็นอาหารทะเลที่มีคุณภาพดีพ่อค้าขายส่งรับมาจากแหล่งวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพสินค้าที่2 คนผัวเมียรับมาขายจึงได้รับความนิยมจากลูกค้าเพราะสดสะอาดปลอดภัยและราคาไม่แพงอาหารทะเลสดของนายสมชายกับนางสมศรีจึงขายดิบขายดี2 คนผัวเมียเป็นคนประหยัดค้าขายเพียงปีเดียวก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งจึงปรึกษากันว่าเราน่าจะขยายกิจการหารถสักคันที่ไปรับของมาจากแหล่งผลิตแล้วเราเอามาขายในตลาดเราอาจจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นแต่เราน่าจะได้กำไรมากขึ้นนายสมชายกับนางสมศรีพากันตระเวนไปตามโชว์รูมรถกระบะยี่ห้อต่างๆเพื่อหาซื้อรถกระบะที่มีเงื่อนไขที่ถูกใจดาวต่ำผ่อนนานขายต่อได้ราคามีของแถมเยอะและในที่สุดก็ได้รถกระบะถูกใจมาครองนายสมชายทำสัญญาเช่าซื้อกับธนาคารแห่งหนึ่งวางเงินดาวก้อนหนึ่งทำสัญญาตกลงผ่อนค่าเช่าซื้อเป็นรายเดือนนาน16 งวดละเดือนค่างวดพอมีปัญญาส่งโดยต้องผ่อนส่งทุกวันที่15ของทุกเดือนธนาคารให้นางสมศรีมีไม่ได้จดทะเบียนทำสัญญาเป็นผู้ค้ำประกันด้วย
พอมีหนี้ก็ต้องขยันเพิ่มขึ้นนายสมชายขับรถกระบะใหม่ไปรับสินค้าจากแหล่งผลิตมาส่งให้นางสมศรีขายด้วยราคามิตรภาพสินค้าของสองคนผัวเมียเมื่อไม่ต้องผ่านพ่อค้าขายส่งทำให้ยิ่งสดก็ยิ่งเป็นที่นิยมของลูกค้าต่างคนต่างต้องการอาหารทะเลสดของทั้งคู่ภัตตาคารร้านอาหารร้านหมูกระทะต่างก็ต้องการอาหารสดของทั้งคู่ด้วยต่างคนต่างก็ขอให้จัดส่งให้เป็นประจำนายสมชายกับนางสมศรีก็ขยายสาขาไปเปิดแผงขายอาหารทะเลที่ตลาดอื่นเพิ่มขึ้นกิจการค้าขายไปด้วยดียิ่งมีกำลังใจผ่อนส่งค่างวดมาได้ปีกว่าแล้วนายสมชายกับนางสมศรีวาดฝันไว้ว่าสักวันเราจะต้องพัฒนากิจการไปเป็นพ่อค้าขายส่งอาหารทะเลให้ได้แต่แล้วโรคโควิด -19 ก็ระบาดภัตตาคารร้านอาหารร้านหมูกระทะถูกสั่งปิดต่างต้องหยุดกิจการเมื่อลูกค้าลดลงแต่ภาระค่าใช้จ่ายของสองคนผัวเมียยังคงเท่าเดิมความกลุ้มใจก็มาเยือนพอผ่อนส่งมาเดือนที่ 20ตลาดสดก็ถูกสั่งปิดอีกแล้วที่นี้เราจะทำยังไงกันดีเดือนที่ 21ผ่านไปต้องควักเงินที่สะสมไว้ออกมาใช้แล้วส่งค่างวดที่ 21แบบหืดขึ้นคอแล้วงวดหน้าเราจะเอาที่ไหนส่งสองคนผัวเมียจึงหันหน้าปรึกษากันเบี้ยวเลยดีไหมนางสมศรีถามไม่เอากลัวเขาฟ้องนายสมชายตอบแล้วเอารถไปคืนเขาล่ะนายสมชายถามบ้างเสียได้เงินดาวนางสมศรีท้วงขายดาวเป็นไงนางสมศรีเสนอไม่เอากลัวเขาไม่ส่งต่อนายสมชายว่าแล้วในที่สุดนายสมชายกับนางสมศรีก็ตัดสินใจได้ว่าเราจะเอารถไปคืนธนาคารโดยคิดเสียว่าเงินดาวกับค่างวดที่ส่งไปเราก็ได้กลับมาเป็นกำไรในกิจการแล้วปีหน้าหากโควิดหยุดตลาดเริ่มเปิดเราก็กลับมาค้าขายใหม่ก็ได้เครดิตเราก็ไม่เสียพอวันที่10ก่อนครบกำหนดส่งค่างวดผ่อนส่ง5วันคือวันที่15นายสมชายขับรถกระบะที่เช่าซื้อไปคืนที่สาขาธนาคารพนักงานธนาคารก็ออกมาตรวจดูรถที่ส่งคืนเห็นว่าสภาพยังใช้ได้ดีไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนหรือบุบสลายพนักงานธนาคารก็เลยให้นายสมชายทำบันทึกส่งรถคืนโดยทำบันทึกให้นายสมชายตกลงยอมรับว่าถ้ามีค่าเสียหายใดๆนายสมชายยินยอมชดใช้ให้กับธนาคารสองคนผัวเมียกลับบ้านอย่างสบายใจภาระใหญ่ปลดเปลื้องไปแล้วแต่แล้วหลังจากนั้น4 เดือนความทุกข์ใหม่ก็มาเยือนอีกครั้งคราวนี้ธนาคารยื่นฟ้องสองคนผัวเมียต่อศาลให้ใช้เงินหลักแสนบาทโดยฟ้องนายสมชายเป็นจำเลยที่1ในฐานะผู้เช่าซื้อกล่าวหาว่าแม้นายสมชายจะเอารถกระบะที่เช่าซื้อไปคืนธนาคารเจ้าของรถผู้ให้เช่าซื้อแล้วก็ตามแต่ธนาคารเอารถกระบะที่นายสมชายเช่าซื้อไปแล้วเอามาส่งคืนนั้นเมื่อธนาคารเอาออกขายทอดตลาดได้ราคาถูกเกินไปไม่พอกับราคาที่ควรจะได้จึงขอให้ศาลสั่งให้นายสมชายชดใช้ราคาที่ขาดจำนวนหลักแสนคืนตามสัญญาเช่าซื้อและมีบันทึกส่งรถคืนที่นายสมชายตกลงยอมรับว่าถ้ามีค่าเสียหายใดยินยอมชดใช้ให้ธนาคารเป็นหลักฐานและฟ้องนางสมศรีในฐานะผู้ค้ำประกันเป็นจำเลยที่2ให้ร่วมรับผิดกับนายสมชายจำเลยที่1ตามสัญญาค้ำประกันนายสมชายกับนางสมศรีเชื่อว่าตัวเองไม่ผิดจึงกัดฟันสู้คดีนี้สู้กันถึง3 ศาลในที่สุดวันตัดสินชะตาก็มาถึงศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาให้คู่ความคือฝ่ายธนาคารกับฝ่าย2 คนผัวเมียฟังศาลฎีกาตัดสินว่านายสมชายกับนางสมศรีคิดถูกที่เอารถกระบะที่เช่าซื้อไปส่งคืนธนาคารก่อนครบกำหนดส่งค่าเช่าซื้องวดต่อไปเมื่อนายสมชายจำเลยที่1ผู้เช่าซื้อไม่ต้องรับผิดตามฟ้องแล้วนางสมศรีจำเลยที่2ผู้ค้ำประกันก็ไม่ต้องรับผิดตามฟ้องด้วยธนาคารก็ต้องแพ้คดีไปตามระเบียบ
นายสมชายกับนางสมศรีสองคนผัวเมียก็มีกำลังใจที่จะสู้ชีวิตต่อไปที่นี้เรามาดูกันสิว่าศาลฎีกาตัดสินคดีว่าอย่างไรเราแยกแยะประเด็นได้เป็นข้อดังนี้ข้อที่ 1 ธนาคารกำหนดแบบหนังสือสัญญาเช่าซื้อไว้เป็นมาตรฐานและนายสมชายตกลงกับธนาคารว่าจะชำระค่าเช่าซื้อทุกวันที่15ของเดือนและภายหลังจากทำสัญญาทุกวันที่15ของทุกเดือนจนกว่าจะผ่อนชำระหมดข้อที่ 2ถ้านายสมชายไม่ผ่อนส่งติดต่อกัน3 เดือนขึ้นไปธนาคารจะบอกเลิกสัญญาและเรียกค่าเสียหายข้อที่ 3ถ้านายสมชายผ่อนส่งไม่ไหวนายสมชายจะเอารถมาคืนก็ได้ก็เป็นการบอกเลิกสัญญาแต่ถ้าหากมีหนี้ตามสัญญาอยู่อีกนายสมชายก็ต้องรับผิดชอบข้อที่ 4โดยข้อสัญญาเป็นตัวหนังสือเล็กๆมีจำนวนหลายหน้านายสมชายอ่านไม่รู้เรื่องข้อที่ 5ธนาคารให้นางสมศรีทำสัญญาเป็นผู้ค้ำประกันการปฏิบัติตามสัญญาของนายสมชายไว้ด้วยข้อที่ 6นายสมชายเป็นลูกค้าที่ดีของธนาคารผ่อนส่งตรงตามเวลาไม่เคยผิดนัดชำระหนี้ข้อที่ 7เมื่อปัญหาเศรษฐกิจมาเยือนนายสมชายก็ยังไม่ยอมผิดนัดพยายามกัดฟันสู้ข้อที่ 8เมื่อไปต่อไม่ไหว2 คนผัวเมียก็ยังไม่ยอมผิดนัดและตัดสินใจเอารถกระบะไปคืนก่อนครบกำหนดผ่อนชำระในงวดที่23ข้อที่ 9นายสมชายขับรถกระบะไปส่งคืนเองไม่ได้ให้พนักงานธนาคารมารับรถกระบะกลับไปข้อที่ 10ธนาคารก็ยอมรับรถกระบะกลับคืนไปและทำหนังสือให้นายสมชายรับสภาพนี้ไว้ข้อที่ 11เมื่อธนาคารเอารถไปขายทอดตลาดแต่มีคนมาประมูลซื้อไปในราคาต่ำข้อที่ 12ธนาคารเห็นว่าได้ราคาน้อยไปยังไม่ได้กำไรจึงยื่นฟ้องทั้ง2 คนผัวเมียเป็นคดีแพ่งต่อศาลข้อที่ 13ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าในขณะที่นายสมชายส่งคืนรถกระบะที่เช่าซื้อนายสมชายจำเลยที่ 1ยังไม่ได้ผิดนัดชำระค่างวดเพราะนำรถไปส่งคืนเองก่อนครบกำหนดชำระคือส่งคืนวันที่10แต่กำหนดชำระงวดที่23วันที่15ก่อนครบกำหนดนาน5วันนายสมชายจึงยังไม่ตกเป็นผู้ผิดนัดชำระหนี้ตามสัญญาเช่าซื้อข้อที่ 14เมื่อนายสมชายเอารถไปส่งคืนเองกรณีจึงเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา573ที่บัญญัติว่าผู้เช่าจะบอกเลิกสัญญาในเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้ด้วยส่งมอบทรัพย์สินกลับคืนให้แก่เจ้าของโดยเสียค่าใช้จ่ายของตนเองข้อที่ 15บัญญัติกฎหมายที่ว่าเป็นบทบัญญัติกฎหมายที่ให้สิทธิแก่ผู้เช่าซื้อคือนายสมชายจำเลยที่ 1ในคดีนี้เลิกสัญญาเช่าซื้อในขณะที่ตัวนายสมชายเองก็ยังไม่ได้ตกเป็นผู้ผิดนัดคือเอารถไปคืนเองก่อนครบกำหนดผ่อนส่งข้อที่ 16การเอารถไปคืนเองก่อนครบกำหนดวันผ่อนส่งเป็นผลให้สัญญาเช่าซื้อที่นายสมชายทำสัญญากับธนาคารไว้เป็นอันเลิกกันข้อที่ 17เมื่อสัญญาเช่าซื้อเลิกกันโดยที่นายสมชายจำเลยที่ 1ยังไม่ได้ประพฤติผิดสัญญาคือเอารถกระบะที่เช่าซื้อไปส่งคืนเองและหนี้ค่างวดที่23ก็ยังไม่ถึงกำหนดก็คือยังไม่ต้องจ่ายแม้ในสัญญาเช่าซื้อข้อที่ 14จะมีข้อตกลงว่ากรณีที่โจทก์คือธนาคารผู้เป็นเจ้าของรถยนต์ได้รถกระบะกลับคืนมาแล้วนำรถยนต์ออกขายได้ราคาน้อยกว่ามูลหนี้ส่วนที่ขาดอยู่ตามสัญญานายสมชายจำเลยที่ 1ผู้เช่าซื้อตกลงรับผิดส่วนที่ขาดก็ตามข้อที่ 18แต่การที่นายสมชายจำเลยที่ 1ไม่ได้เป็นฝ่ายผิดสัญญาและไม่ปรากฏว่าขณะที่สัญญาเลิกกันในวันที่นายสมชายเอารถกระบะไปคืนนั้นนายสมชายจำเลยที่ 1จะมีหนี้ที่จะต้องรับผิดต่อธนาคารโจทก์อีกหรือไม่เป็นจำนวนเท่าใดย้ำตรงนี้นะครับคือนายสมชายไม่ได้เป็นฝ่ายผิดสัญญาและไม่ปรากฏว่าขณะที่สัญญาเลิกกันนายสมชายยังมีหนี้ที่จะต้องรับผิดต่อธนาคารโจทก์อยู่อีกธนาคารโจทก์ย่อมไม่มีสิทธิ์ที่เรียกร้องค่าขาดราคาจากนายสมชายจำเลยที่ 1ข้อที่ 19เมื่อนายสมชายจำเลยที่ 1ไม่มีหนี้ค้างชำระกับธนาคารแล้ว
นางสมศรีจำเลยที่สองในฐานะผู้ค้ำประกันก็ย่อมไม่ต้องร่วมรับผิดชำระหนี้ตามฟ้องต่อธนาคารโจทก์ด้วยเช่นเดียวกันอ้างอิงคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 447/2564 หมายเหตุตัวละครในเรื่องนี้เป็นตัวละครที่นายไอสมมุติขึ้นเองครับและเป็นสถานการณ์สมมุติเช่นเดียวกันโดยพฤติการแห่งคดีเป็นการเดินเรื่องตามแนวคำพิพากษาของศาลฎีกาเรื่องนี้คงเป็นแนวทางให้ผู้เช่าซื้อรถใช้ตัดสินใจต่อไปนะครับคลิปต่อไปนายไอจะมาเล่าเรื่องเช่าซื้อรถกันต่อแต่เป็นคนละกรณีกันโดยผู้เช่าซื้อไม่ส่งค่างวดติดต่อกันเกินกว่า3 งวดแต่เจ้าของรถชักช้าแล้วจะมีผลเป็นอย่างไรติดตามคลิปต่อไปนะครับหากเพื่อนๆสนใจตัวบทกฎหมายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นายไอได้นำเอาตัวบทกฎหมายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อมาลงไว้ในคำบรรยายใต้คลิปแล้วสามารถเปิดดูได้เลยนะครับก่อนจากกันโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับปิดแฟ้ม